เสียงอื้ออึงรอบตัวเราดังกว่าที่เคยทุกที่มีแรงผลักดันให้เลือกข้างขีดเส้นแบ่งแต่ภายใต้เสียงเหล่านั้นผู้คนยังโหยหาสันติภาพการยอมรับและความหมายแล้วเราควรทำยังไงถอนตัวต่อต้านเลือกข้างหรือยังมีอีกทางอยู่ทางที่เริ่มจากความจริงง่ายๆที่ว่าไม่มีคำว่าคนอื่นคนหนึ่งเจ็บปวดทุกคนก็เจ็บด้วยความหวังของคนหนึ่งเป็นความหวังของทุกคนในทุกที่คำว่าพวกเราขยายวงกว้างขึ้นเราไม่รู้ว่าควรทำอะไรจนกว่าจะรู้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวไหนพระบาฮาอุลลาห์ทรงสอนว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเติบโตสู่วุฒิภาวะของมนุษยชาติเรื่องราวใหม่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆค่อยเป็นค่อยไปร่วมกันเราต้องหาวิธีอยู่ร่วมกันแบบใหม่ที่ไม่ก่อให้เกิดวงจรซ้ำๆของความรุนแรงเราต้องสร้างจิตสำนึกร่วมกันของชุมชนผู้คนกำลังเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างไม่โดดเดี่ยวที่ไร้พลังต่อสู้ปัญหารอบตัวพวกเขารวมตัวกันลงมือแก้ปัญหาท่ามกลางความพินาศทางวัตถุและอารมณ์เราเห็นแสงเรืองรองวิกฤตนี้ช่วยให้ผู้คนทิ้งนิสัยต่างคนต่างอยู่และทำให้เห็นความสามารถในการเกื้อหนุนกันและกันอย่างแท้จริงเรามักคิดว่าภัยพิบัติทำให้คนเห็นแก่ตัวแต่ที่เราเห็นนั้นตรงกันข้ามเราเห็นน้ำใจทุกหนแห่งมันทำให้เรามีความหวังมากสิ่งที่เห็นยามวิกฤตคือจิตวิญญาณการรับใช้ที่ฝังลึกในชีวิตประจำวันเป็นนิสัยการเรียนรู้เพื่อรับใช้ด้วยกันเยาวชนที่รับใช้ใคร่ครวญและศึกษาเป็นประจำย่อมนำจิตวิญญาณเดียวกันนี้ไปสู่ทุกแง่ของชีวิตสิ่งที่เยาวชนโดดเด่นกว่าช่วงวัยอื่นคือความกล้าหาญความยืดหยุ่นพละกำลังและความมุ่งมั่นที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงทางสังคมการศึกษาเป็นหนทางสู่ความประเสริฐยิ่งขึ้นอ่อนโยนมากขึ้นสอนเราให้เป็นผู้สร้างสันติภาพด้วยความรู้ความเห็นอกเห็นใจและความไว้เนื้อเชื่อใจเมื่อเรายึดความสอดคล้องการรับใช้สายสัมพันธ์และค่านิยมเป็นที่ตั้งธรรมชาติที่แท้จริงของเราจะตื่นตัวขึ้นมาสำหรับคนหนุ่มสาวอาชีพกลายเป็นสนามการรับใช้ที่นำวิทยาศาสตร์และศาสนามาใช้เป็น2แนวทางที่สอดคล้องกันในการหาความรู้หากเรายอมรับแนวคิดที่ว่ามนุษย์เป็นทั้งสิ่งมีชีวิตทางกายภาพและจิตวิญญาณและเข้าใจว่าสุขภาพนั้นส่งผลต่อทั้งมิติทางกายและจิตวิญญาณของเราเช่นเดียวกับโรคภัยที่สามารถกระทบทั้ง2มิตินี้ได้เราก็จะสามารถพัฒนาแนวทางที่แตกต่างออกไปในการรับมือกับความท้าทายบางประการที่เรากำลังเผชิญอยู่ในสาขาของเราเมื่อพบความท้าทายพวกเขาไม่ถามอีกต่อไปว่าฉันจะหนีปัญหาอย่างไรแต่จะถามว่าพวกเราจะเผชิญปัญหานี้ร่วมกันอย่างไรสังคมหล่อหลอมเราให้เน้นตัวเองเป็นหลักแต่ผมคิดว่าในบางพื้นที่วัฒนธรรมนี้กำลังเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อคนร่วมมือกันความสำเร็จมากมายก็เกิดขึ้นได้นี่บ่งบอกถึงจิตสำนึกใหม่คือความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนซึ่งติดอยู่กับเราแต่ละคนยิ่งเราหันออกไปร่วมมือกับคนอื่นมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งตระหนักถึงความเป็นมนุษย์ที่มีร่วมกันมากเท่านั้นสถาบันครอบครัวก็กำลังถูกมองในมุมใหม่ไม่ใช่ในฐานะครัวเรือนที่แยกกันอยู่แต่เป็นเครือข่ายที่เกื้อหนุนกันรับใช้สังคมร่วมกันพวกเขาตัดสินใจด้วยกันและสนับสนุนกันด้วยความเท่าเทียมรูปแบบเหล่านี้ส่งอิทธิพลสู่การรับใช้สังคมภายนอกบ้านอีกด้วยเพื่อนบ้านประทับใจมากที่เห็นพ่อไม่เพียงแต่หาเงินเพื่อยังชีพแต่ยังมีส่วนร่วมอบรมสั่งสอน
คุณธรรมแก่ลูกๆด้วยตนเองร่วมกับภรรยาของเขา เมื่อใดที่ครอบครัวสามัคคีกัน เราก็สร้างชุมชนได้ และเมื่อชุมชนรักและสามัคคีกัน แสงสว่างนั้นก็จะแผ่กระจายไปทั่วโลก สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นมากยิ่งกว่าความร่วมมือ การตีตราเริ่มเลือนหายไป สิ่งสำคัญคือความปรารถนาเดียวกันที่จะสร้างโลกที่ดีกว่า เมื่อพูดถึงอัตลักษณ์ เรามักจะนึกถึงเชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนาหรือเพศสภาพ แต่ที่เราเริ่มเข้าใจคือเราล้วนมีอัตลักษณ์ที่ประเสริฐมาแต่กำเนิดที่อยู่เหนือข้อจำกัดเหล่านี้ แก่นของความแตกแยกในปัจจุบันคือวิกฤตด้านอัตลักษณ์คำสอนบาฮายนำเสนออีกทางเลือกหนึ่งคืออัตลักษณ์ทางจิตวิญญาณที่มองว่ามนุษยชาติเป็นครอบครัวเดียวกัน เพื่อให้เกิดเอกภาพ แม้แต่แนวคิดเรื่องความเป็นผู้นำก็ได้รับมุมมองใหม่ ว่าเป็นการรับหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ เป็นการอุทิศตนรับใช้อย่างถ่อมตน เรามักคิดว่าการแข่งขันจำเป็นต่อความก้าวหน้า แล้วการแข่งขันดลใจให้เราช่วยคนอื่นก้าวหน้าไปพร้อมกับเราไหมล่ะ เวทีนี้จัดขึ้นเพื่อให้เราใคร่ครวญอย่างลึกซึ้งและหารือกัน เรื่องการพัฒนาแต่ละหมู่บ้าน ทั้งทางจิตวิญญาณและทางวัตถุ ทุกที่ที่ผู้คนรวมตัวกันเพื่อเรียนรู้ เพื่อตัดสินใจ เพื่อสร้างสิ่งหนึ่ง พวกเขาจะพบว่าตัวเองมีบทบาทสำคัญในเรื่องราวแห่งความก้าวหน้าที่มีร่วมกัน ชุมชนบาฮายมีความมุ่งมั่นด้านความเสมอภาค ระหว่างบุรุษและสตรีและความยุติธรรม เพราะเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนถูกสร้างขึ้นเพื่อสืบสานอารยธรรมที่รุดหน้าอย่างต่อเนื่อง และความเสมอภาคทางเพศเป็นเงื่อนไขจำเป็นสำหรับสันติภาพ สตรีกลุ่มหนึ่งกระตือรือร้นที่จะช่วยมากๆ พวกเธอกล่าวว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีการก่อตั้งโรงเรียนมัธยมขึ้นในหมู่บ้าน โครงการนี้จุดประกายให้ผู้คนมากมายหวนกลับมาผูกพันกับผืนดิน และพบความสุขในการเพาะปลูกอีกครั้ง Rend our souls joyous and happy through thy glad tidings, O Lord. นี่คือที่พักพิงแห่งความสงบสุข เป็นภาพเสี้ยวหนึ่งของชีวิตรูปแบบใหม่ที่ผู้คนเรียนรู้ผ่านการร่วมมือกัน สักการะสถานบาฮายระดับชาติจะเป็นดั่งแสงแห่งความหวังสำหรับชุมชน เชื้อเชิญทุกผู้คนมารวมตัวกัน สวดมนต์และอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี เทศกาลศิลปะตอกย้ำความเชื่อของผู้คนในความเอื้ออารี ทั้งจากเพื่อนและคนแปลกหน้า ศิลปะมีพลังอย่างมาก ในการเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างผู้คน บรรยากาศที่สักการะสถานเติมเต็มจิตใจด้วยความหวัง การสร้างที่พักพิงเหล่านี้ต้องอาศัยความเพียรพยายามของคนหลายชั่วอายุ ความพยายามจากรุ่นสู่รุ่นนี้ปรากฏอย่างน่ากินใจที่สุดในดินแดนต้นกำเนิดของศาสนาบาฮาย กระบวนการนี้ดำเนินมา 150 ปีแล้ว และเมื่อมองดูจากภาพรวมทั้งหมด ก็สามารถมองย้อนไปแล้วพูดว่าตอนนั้นพวกเราได้สร้างชุมชนเหล่านี้ สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้สตรีมีบทบาทมากขึ้น ที่การศึกษาของเด็กเป็นศูนย์กลางและประเด็นหลักของชุมชน และหัวใจสำคัญคือ ความร่วมมือและการตัดสินใจผ่านการปรึกษาหารือ การหล่อเลี้ยงแบบแผนเหล่านี้ต้องใช้มากกว่าแผนงานหรือโครงการ จุดเริ่มต้นอยู่ที่หัวใจ ทุกครั้งที่มาที่นี่ ก็ทำให้หวนระลึกถึง ความสงบ ความปีติ และความรักอีกครั้ง เมื่อเรามองผู้อื่นและไม่เห็นภาพคนแปลกหน้า
เมื่อหัวใจเราลุกโชนด้วยความเมตตาสำหรับทุกคนที่พบเจอ บางสิ่งเริ่มเปลี่ยนแปลง ที่ใดมีความปิติที่นั่นก็มีความหวัง และความหวังนำเราไปสู่ความปิติ นี่คือความงามของสถานที่นี้ คือผู้คนหลากหลายที่มาอยู่รวมกันนำพาผู้คนมาสู่วิถีแห่งสันติภาพ ระยะห่างระหว่างเราเลือนหายไป บนผืนแผ่นดินเดียวกันนี้ที่ความแตกต่างเคยยืนหยัด เราเรียนรู้ที่จะเดินจูงมือกันไป พระชนชีพของพระอับดุลบาฮาไม่เคยแบ่งแยกระหว่างมิตรและคนแปลกหน้า และบัดนี้พระสถูปของพระองค์ที่กำลังก่อตั้งขึ้น นับว่าเป็นคำเชื้อเชิญอันอ่อนโยนให้สร้างพื้นที่ที่ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง และมีเป้าหมายร่วมกัน เรามีทั้งชาวยิว อาหรับมุสลิม อาหรับคริสเตียน และดรูซทุกคนอยู่ภายใต้ชายคาเดียวกัน และทำงานร่วมกันอย่างกลมเกลียว สร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่เพียงเสริมพลังแก่ความสัมพันธ์ระหว่างกันเท่านั้น แต่ยังก่อเกิดวิสัยทัศน์ที่เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งก็คือองค์พระสถูปแห่งนี้นั่นเอง เรื่องราวของมนุษยชาติไม่ใช่เรื่องราวของความเสื่อมถอย แต่เป็นเรื่องราวแห่งการตื่นรู้ และการเติบโตสู่วุฒิภาวะ ทุกย่างก้าวของการรับใช้ ทุกท่าทีแห่งความเข้าใจล้วนทำให้เอกภาพของมนุษยชาติปรากฏชัดแก่สายตายิ่งขึ้น อย่างเงียบๆค่อยเป็นค่อยไป ร่วมกัน